ข้าวน้ำท่วมแล้วเบิดควมสิเว้ามื้อนี้อีสานบ้านเฮาหลายหม่องหลายบ่อนจมน้ำเฉียบพลันพายุโพดุลหอบฝนแสนหามาลงโทษทันเกิดน้ำออกแกงท่วมนาท่วมบ้านฟังข่าวรายงานสงสารพี่น้องโอ้ยตั้งแต่เกิดจากน้อยจนใหญ่บ่เคยพอฟ้าดินเพิ่นเขียดให้ไผน้อคือโหดติดต่อเลี้ยวบ่พอพ้องวัดว่าโรงเรียนถนนกลางบ้านกลายเป็นลำคลองโรงสีข้าวจมแก่ผู้อ่องลองไฟดับน้ำนองไทยบ้านกินน้ำตาส่งข่าวเอิ้นหาน้ำใจคนไทยบ้านเฮาอยู่ใส่แน่นอหมู่เจ้าผู้คนบ้านเฮาจมอยากเห็นหน้ายามยากยามนี้ให้ยังพอมีให้ชวนกันมาบะหมี่ข้าวสารกะปิน้ำปลารวบรวมกันมาซอยคนหนีน้ำฟังข้าวน้ำท่วมแล้วส่งต่อควมบอกกันไปน้ำท่วมบ่ฮอดหัวใจเพราะพี่น้องไทยหัวใจบ่ดำพายุน้ำใจหอพักยิ่งใหญ่กลับไปเยี่ยมยามบ้านไทยบ้านมันซอยยังได้ให้ทำกัดแขวสู่น้ำสามฟ้าเห็นใจไปหาน้ำใจคนไทยบ้านเฮาอยู่ใส่แน่นอหมู่เจ้าผู้คนบ้านเฮาจมอยากเห็นหน้ายามยากยามนี้ให้ยังพอมีให้ชวนกันมาบะหมี่ข้าวสารกะปิน้ำปลารวบรวมกันมาซอยคนหนีน้ำฟังข้าวน้ำท่วมแล้วส่งต่อควมบอกกันไปน้ำท่วมบ่ฮอดหัวใจเพราะพี่น้องไทยบ่เคยใจดำพายุน้ำใจหอพักยิ่งใหญ่กลับไปเยี่ยมยามบ้านไทยบ้านมันซอยยังได้ให้ทำกัดแขวสู่น้ำสามฟ้าเห็นใจครับขณะนี้ที่บ้านกุดบัวอำเภอดอนมดแดงนะครับน้ำขึ้นสูงมากนะครับต้องสัญจรทางเรือวันนี้ผู้ใหญ่บ้านเขียนนะครับเอาเรือมารับเรานะครับเพื่อจะเป็นแจกถุงยังชีพครับก็เป็นกำลังใจให้กับพี่น้องประชาชนทุกคนครับวัดว่าโรงเรียนถนนกลางบ้านกลายเป็นลำคลองโรงสีข้าวจมแก่ผู้อ่องลองไฟดับน้ำนองไทยบ้านกินน้ำตาส่งข่าวเอิ้นหาน้ำใจคนไทยบ้านเฮาอยู่ใส่แน่นอหมู่เจ้าผู้คนบ้านเฮาจมอยากเห็นหน้ายามยากยามนี้ให้ยังพอมีให้ชวนกันมาบะหมี่ข้าวสารกะปิน้ำปลาร
รวบรวมกันมาซอยคนหนีหนา ตอนนี้ครับ ถึงโครงการบ้านกลางน้ำนะครับน้ำมาแล้วเอาหยังกับอะไรครับมื้อนี้ถามพี่น้องว่าเหลือหยังแน่บ่เหลือหยังเลยคุ้ยก็บ่เหลือครับ เหลือแต่หนีครับ บ้านโครงการบ้านกลางน้ำครับ บ้านกลางน้ำบ้านกลางน้ำที่เขตดอนเมืองนะ ฟังข้าวน้ำท่วมแล้วส่งต่อควมบอกกันไปน้ำท่วมบอกหอดหัวใจ เพราะพี่น้องไทยหัวใจบ่ดำผ้าอยู่น้ำใจหอพักยิ่งใหญ่ กลับไปเยี่ยมยามบ้านไทยบ้านมันซอยยังได้ให้ทำกัดแขวสู่น้ำสามฟ้าเห็นใจ ครับตอนนี้อยู่ยโสธรครับน้ำท่วมทงครับนำโดยคุณหญิงสุดารัตน์พรรคเพื่อไทยครับ ออกไปซอยไทยบ้านครับน้ำท่วมนะครับเบิ่งบรรยากาศครับน้ำท่วมร้ายครับตอนนี้นะครับลำบากพี่น้องเดินทางครับสูงเป็น10เมตรนะครับตอนนี้คณะกำลังเดินทางครับเกิดสิบซอยผู้ได้รับผลอุทกภัยครับมีถูกมองไหนพรรคเพื่อไทยไปมองหันนะครับไปซอยเหลือพี่น้องนะครับเป็นกำลังใจครับสู่เด้อครับเด้อสู่เด้อครับพวกเขาก็เป็นกองหลังในการที่จะเร่งให้รัฐบาลได้ซอยเหลือพี่น้องนะครับเพราะว่างบภัยแรงหรืองบอุทกภัยนะครับรายงานสถานะการน้ำท่วมครับจังหวัดยโสธรครับตอนนี้น้ำท่วมทงครับเบิดเหรอครับบ่เหลืออย่างเลยครับนี่ท่านเลขาพรรคครับท่านอนุนิตครับเลขาพรรคครับท่านสสบุญแก้วครับนะครับ ท่านแอมเองครับ ว่าที่นายกอบจยโสธรครับขั้นเป็นลงซอยกันเด้อท่านดร.ธนกรครับท่านสสโอเล่ครับคุณหญิงครับคุณหญิงครับคุณหญิงสุดารัตน์ครับ ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ดูสภาพน้ำค่ะแรงมาก ครับเบิ่งน้ำครับพี่น้องครับน้ำแห้งหลายนะครับบริพักเพื่อไทยมาเยี่ยมพี่น้องครับมีทุกที่ไหนนะครับมีทุกที่ไหนเพื่อไทยไปที่นั่นครับนี่ครับผู้เก่งที่สุดในสภาครับสสเก่งโหสกุลครับจากพรรคเพื่อไทยครับ